สวัสดีครับวันนี้ก็มาอัปเดตต้นเมลอนริมคลองครับผ่านไปประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ก็รู้สึกว่าลูกเมลอนเริ่มโตขึ้นแล้วมาดูใกล้ๆกันข้างใหญ่แล้วอีกลูกหนึ่งครับผมไม่นิดก็เป็นต้นที่มันเกิดขึ้นเองนะเกิดขึ้นเองเลยเมล็ดมันน่าจะมาร่วงอยู่แถวนี้แล้วก็เกิดขึ้นเองเราก็เลยดูแลให้นะจัดใส่ปุ๋ยทำร้านให้ก็ได้กินคงได้กินแน่ๆลูกใหญ่ขนาดนี้มีทั้งหมด3ลูกตอนนี้มีอยู่3ลูกก็เป็นเมลอนปลอดสารสามารถปลูกกินเองได้ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อแพงๆ ราคาก็ค่อนข้างแพงเอาเรื่องเหมือนกันนี่ขนาดมันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับแต่ตอนนี้เราก็หาเมล็ดมาเพาะไว้อันนี้ที่กินแล้วแล้วก็เพาะเพิ่มขึ้นแล้วก็จะทำการปลูกบริเวณนี้เราทำร้านไว้รอแล้วอยู่ริมคลองผมอันนี้ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเก็บเกี่ยวได้โดยไม่ต้องไปหามาจากไหนเก็บเกี่ยวเอาบริเวณรอบๆตัวเรานี่แหละครับผมใครที่อยากจะปลูกกินเองก็ลองดูครับไม่มีพื้นที่ก็เป็นกระถางก็ได้แล้วเราก็จะได้กินที่เราปลูกตามสโลแกนที่ว่ากินที่ปลูกที่เรากินครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ